ในสมัยก่อนการทำความดีของผู้คนนั้นไม่ได้เป็นเพราะต้องการทำเพื่อสังคมคนรอบข้างหรือความเกรงกลัวต่อกฎหมายเท่านั้นนะครับแต่การทำความดีนั้นยังถือเป็นการปูทางไปยังโลกหลังความตายของตัวเองอีกด้วยครับเพราะคนในยุคสมัยนั้นเชื่อว่าโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เพียงโลกใบเดียวที่มีอยู่ยังคงมีอีกหนึ่งโลกที่ความยุติธรรมนั้นถูกใช้ในการตัดสินชีวิตหลังความตายของมนุษย์โลกที่ว่านั้นก็คือโลกหลังความตายดินแดนของผู้วายชนนั่นเองครับและในวันนี้ช่องอับดุลไททูบก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกหลังความตายในความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณกันครับ 1. ทำความรู้จักกับบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะนั้นไม่ใช่แค่หนังสือที่เอาไว้อ่านเล่นของชาวอียิปต์โบราณแต่อย่างใดแต่หนังสือเล่มนี้นั้นเป็นหนังสือแนวคู่มือที่ชาวอียิปต์โบราณได้บันทึกความรู้ในทางโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และทางศาสนาของตนเองเข้าไปในหนังสือเล่มนี้ครับโดยบันทึกเหล่านี้ใช้เป็นเหมือนคู่มือในการให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่านเพื่อที่พวกเขาจะได้เดินทางไปยังโลกหลังความตายได้อย่างถูกต้องซึ่งในบันทึกจะมีการเขียนมนต์คาถาเอาไว้ตามความต้องการของลูกค้าครับและจริงๆแล้วในตอนแรกชาวอียิปต์โบราณก็ไม่ได้เรียกหนังสือเล่มนี้ว่าคัมภีร์มรณะด้วยนะครับพวกเขาเรียกเจ้าหนังสือเล่มนี้ว่าคาถาสำหรับเวลาที่จะมาถึง Spells for Coming Forth by Day โดยชาวอียิปต์โบราณนั้นเชื่อว่าหากตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าพวกเขาสามารถท่องจำมนต์คาถาในหนังสือเล่มนี้ได้หมดภัยร้ายในโลกหลังความตายก็จะไม่สามารถมาทำอันตรายหรือกล้ำกลายอะไรของพวกเขาได้นั่นเองครับ 2. ผู้เขียนบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะผู้ที่เขียนหนังสือเหล่านี้ขึ้นก็คือพวกอารักษ์หรือก็คือกลุ่มคนที่สามารถอ่านและเขียนหนังสือได้และเหล่าอารักษ์ที่เขียนหนังสือประเภทนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอารักษ์ในจำพวกโหราจารย์และนักบวชที่รู้จักคาถาและขั้นตอนของพิธีกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดีและด้วยความที่หนังสือเหล่านี้นั้นถูกจัดทำขึ้นตามความต้องการของลูกค้าที่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะสั่งทำบันทึกเหล่านี้ขึ้นสำหรับการเดินทางสู่โลกแห่งความตายของตัวเองโดยข้อมูลและรายละเอียดในบันทึกก็จะแตกต่างกันออกไปตามกำลังทรัพย์ของลูกค้าแต่ละคนครับและจากหลักฐานที่เราค้นพบเจอในปัจจุบันเราจะสามารถเห็นได้ว่าบันทึกบางฉบับก็จะมีภาพประกอบที่วาดอย่างบรรจงในขณะที่บันทึกบางเล่มนั้นก็ดูเหมือนว่าทำขึ้นอย่างลวกๆโดยแค่ตัดเอาเนื้อหาสำคัญบางส่วนมาแปะต่อกันเท่านั้นและในสมัยนั้นบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะก็ได้สร้างรายได้มหาศาลให้กับสำนักพิมพ์ของเหล่าอารักษ์ครับเรียกได้ว่าเป็นบันทึกที่ชาวอียิปต์โบราณทุกคนต่างก็ต้องการกันเลยทีเดียว 3. คัมภีร์มรณะถูกเขียนขึ้นมาเพื่ออะไรบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะนั้นถูกเขียนขึ้นมาในรูปแบบของไกด์บุ๊กหรือก็คือหนังสือที่ให้คำแนะนำเพื่อที่เมื่อพวกเขาเสียชีวิตพวกเขาจะได้นำความรู้ที่เคยอ่านมาจากบันทึกเหล่านี้ไปใช้ในการเดินทางสู่โลกหลังความตายเพราะชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าเส้นทางในการเดินทางสู่ดูอัดหรือยมโลกนั้นยาวไกลมากโดยหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตเทพอนูบิสก็จะเดินทางมารับดวงวิญญาณของพวกเขาไปสู่ยมโลกโดยการนั่งเรือของเทพเจ้าราและเรือก็จะมุ่งหน้าไปยังวิหารพิพากษาของเทพโอซิริสที่ผู้ตายนั้นจะต้องพูดถึงความดีทั้งหมดที่ตนเคยทำไว้ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่ผู้ตายจะประกาศว่าตนนั้นไม่เคยทำความผิดบาปทั้ง42ประการหากว่าผู้ตายนั้นเอ่ยความจริงหัวใจของผู้ตายก็จะเบากว่าขนนกของเทพีมอาดแต่ถ้าหากว่าผู้ตายโกหกหัวใจของผู้ตายก็จะหนักกว่าขนนกครับทำให้ก่อนตายนั้นก็จะมีการวางบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะเอาไว้ที่วางขาของร่างของผู้ตายหรือที่ฐานของโลงศพเพื่อที่จะเป็นการซื้อใบเบิกทางให้ผู้ตายได้เดินทางเข้าสู่อาณาจักรของเทพเจ้าราที่มีแต่แสงสว่างความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามได้โดยไม่มีเงื่อนไขว่าตอนมีชีวิตอยู่ผู้ตายจะทำความผิดบาปเอาไว้มากแค่ไหนก็ตามทำให้ผู้ตายที่ก่อนตายรู้ว่าตนมีบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะเอาไว้ในครอบครองแล้วจะรู้สึกว่าตนไม่จำเป็นที่จะต้องทำความดีก็ได้เพราะยังไงตนก็จะได้ไปที่อาณาจักรของเทพเจ้าราอยู่ดีนั่นเองครับ 4. เนื้อหาด้านในของบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะเพราะว่าชาวอียิปต์โบราณเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายเป็นอย่างมากทำให้เนื้อหาด้านในของบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะนั้นจะเป็นเวทมนต์คาถาบทสวด
คำสวดบทภาวนาและขั้นตอนของพิธีกรรมต่างๆที่ทุกคนนั้นควรจะท่องจำมันให้ได้อย่างขึ้นใจก่อนที่จะต้องเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความตายหลังจากที่ตัวเองเสียชีวิตไปแล้วรวมไปถึงคาถาอาคมที่ช่วยป้องกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายเสื่อมสลายคาถาที่ช่วยให้วิญญาณของผู้ตายหลุดพ้นจากการถูกขังอยู่ในยมโลกคำพูดที่ผู้ตายควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าการพิพากษาของเทพโอซิริสคาถาสำหรับรักษาส่วนต่างๆของร่างกายและคาถาสำหรับพิธีเปิดปากพิธีที่ต้องดำเนินการก่อนที่มัมมี่จะถูกผนึกเอาไว้ในหลุมฝังศพตลอดกาลทำให้ชาวอียิปต์โบราณมองว่าบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะนั้นเป็นมากกว่าหนังสือธรรมดาแต่มันเป็นเหมือนคู่มือที่ช่วยให้พวกเขาได้บรรเทาความกลัวเกี่ยวกับโลกหลังความตายลงได้แต่ในขณะเดียวกันบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะนี้ก็ทำให้ชาวอียิปต์โบราณหลายคนละเลยการทำความดีด้วยเช่นกันครับเพราะพวกเขาเชื่อว่าแค่มีบันทึกนี้อยู่ในครอบครองพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำความดีอะไรเอาไว้ในตอนที่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว 5. หลักฐานการค้นพบบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะในตลอดเวลาที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาได้มีการค้นพบเจอบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะมาหลายฉบับทั้งในฉบับที่เกือบสมบูรณ์และในฉบับที่ไม่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์เลยสักนิดโดยต้นฉบับของบันทึกผู้วายชนที่ทำจากกระดาษปาปิลัสนั้นมีความยาวมากกว่า30เมตรหรือประมาณ98ฟุตและเนื้อหาด้านในของบันทึกนี้จะมีตัวเลขกำกับเอาไว้ในทุกบทโดยเท่าที่นักโบราณคดีและนักอียิปต์วิทยารวบรวมมาได้ในขณะนี้มีมากกว่า200บทและก็ยังไม่มีการค้นพบบันทึกเล่มไหนที่มีเนื้อหาครบทุกบทเลยสักเล่มครับและคนที่รวบรวมข้อมูลและเนื้อหาด้านในของบันทึกนี้จนสามารถนำมาตีพิมพ์ได้เป็นเล่มแรกในปี 1842 ก็คือนายคาร์ล ริชาร์ด เลปซิอุสผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในวิชาโบราณวัตถุของอียิปต์นอกจากนี้ตัวคาถาในบันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะก็ไม่ได้มีแค่ในแบบหนังสือแต่อย่างใดครับจากหลักฐานที่ค้นพบนักโบราณคดีและนักอียิปต์โบราณก็พบว่าบางครั้งคาถาก็ถูกเขียนเอาไว้ในรูปแบบของข้อความพีระมิดและข้อความลงศพและในบางครั้งก็ถูกเขียนเอาไว้บนผ้าพันแผลของมัมมี่หรือแม้แต่ในผนังของสุสานและบนหน้ากากทองคำของตุตันคามุนด้วยนะครับและถึงแม้ว่าสมัยนี้จะมีชาวอียิปต์ที่เชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายน้อยลงทำให้บันทึกผู้วายชนหรือคัมภีร์มรณะนั้นไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแต่ก็ยังคงมีชาวอียิปต์บางกลุ่มที่ยังเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายอยู่และมุ่งมั่นที่จะทำความดีเอาไว้ให้ได้มากที่สุดในขณะที่ตนยังมีชีวิตอยู่แต่เรื่องของโลกหลังความตายก็คงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรานั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้และยังคงจะเป็นปริศนาต่อไปอีกนานแสนนานครับ